กฎชเบลสรันรัตน์มิสแกรนด์ภูเก็ตเชอเอมชยธนุชสรทัศน์มิสแกรนด์ของสวัสดีค่ะเกรซทิตารีพงธรสาธรมิสแกรนด์สระบุรีค่ะรอเรือคือรอเรือนะคนไทยแท้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะอาจจะงงกันนิดนึงว่ารายการนี้คือรายการอะไรเพราะว่าจะสามารถรับชมได้ทางช่องแกลนทีวีอันนี้คือ EP แรกเลยนะคะสำหรับ Live Talk หรือว่า Special Talk นะคะกับอิงฟ้าวราหะหรือว่าผู้จัดการกองของ Miss Grand Thailand นั่นเองค่ะ EP แรกจะธรรมดาไม่ได้วันนี้พี่ฟ้ามีแขกรับเชิญนะคะแน่นอนว่า3คนนี้น้องๆนางงามทั้ง3ท่านคือผู้ที่ชนะแคมเปญ3 อันดับด้วยกันนะคะสำหรับแคมเปญที่ผ่านมานั่นก็คือ Exclusive Workshop นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยแล้วก็รู้จักกับน้องๆแต่ละท่านกันไปว่าจริงๆเชื่อว่าแฟนนางงามหรือว่าแฟนคลับน่าจะได้รู้จักกันบ้างแล้วแต่ว่าอาจจะมีใครอีกหลายคนที่จะได้รู้จักมุมมองหรือว่าความรู้สึกต่างๆนานาของน้องๆที่ใกล้จะเข้ากองแล้วด้วยน่าจะมีคำถามมากมายที่หลายๆคนน่าจะอยากทราบเอางี้เดี๋ยวเราให้เขาแนะนำตัวทีละคนกันเลยเผื่อบางคนมีการแนะนำตัวที่เป็นฉายาหรือว่าเป็นจังหวัดอะไรก็แล้วแต่ให้งัดออกมาพรีเซนต์เลยนะคะเริ่มที่ท่านแรกได้เลยค่ะค่ะขอบคุณพี่ฟ้าค่ะสวัสดีค่ะกฎชเบลสรันรัตน์มิสแกรนด์ภูเก็ตเผ็ดนะ มีความเผ็ดขออนุญาตตามรอยเพื่อนตัวเองนะคะเชอเอมชยธนุชสรทัศน์มิสแกรนด์ของปี 2023 เขาทำแบบนี้แล้วหนูรู้สึกประทับใจมากรู้สึกมีการกดปล่อยเนาะไม่มีอะไรชอบใช่ไหมไม่มีเนาะชอบอ่ะหลุดแล้วแนะนำตัวไม่ได้เลย แล้วถ้า2 คนแรกเขาเล่นขนาดนี้ถ้าพี่เป็นเกรดพี่จะไม่มาธรรมดาแน่นอนสละมันจะยังไงหนูไล่ตั้งแต่แบบ12 ตัวครบเลยได้ไหม14 12 ตัวลองดูอ่ะสวัสดีค่ะเกรซทิตารีพงธรสาธรมิสแกรนด์สระบุรีค่ะรอเรือคือรอเรือนะคนไทยแท้ ถูกต้องค่ะคือ คนไทยต้องรอเรือ ไม่มีใครยอมใครนะคะสำหรับทั้ง3ท่านเอางี้เมื่อกี้พี่เพิ่งพูดไปก่อนเปิดตัวน้องๆว่าทั้ง3คนนี้นะคะคือนางงามที่เพิ่งชนะแคมเปญติดท็อป 3 ไปสำหรับ Exclusive Workshop ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างอยากให้เล่าความรู้สึกตอนนั้นที่ติด1 ใน 3แล้วก็สามารถที่จะทำยอดได้ในช่วงเวลาสั้นๆตรงนั้นได้อยากให้เล่าประสบการณ์และความรู้สึกตรงนั้นหน่อยก็สนุกค่ะมีแต่ความแบบจอยๆคือด้วยความที่ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่เวลาแบบไม่รู้จะทำอะไรคือเราชอบไลฟ์สดอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอมันมีเวลาที่กระชั้นชิดเนี่ยส่วนตัวเบลไม่ค่อยเอาเรื่องความกดดันมาเป็นที่ตั้งเราเน้นความสนุกสนานเป็นหลักแล้วก็ใจเย็นกับคนดูทุกๆคนเน้นปฏิสัมพันธ์กับคนดูแล้วก็ค่อยๆสื่อสารเกี่ยวกับรายละเอียดของสินค้าค่อยๆแชร์ค่อยๆบอกเขาอะไรเงี้ยให้เขาเนี่ยได้รู้จักรายละเอียดของสินค้าแต่ละชิ้นผ่านการนำเสนอแบบในแบบของเราที่เป็นตัวเราเองนี่แหละมันก็เลยมีความสนุกแล้วก็อยากทำให้ทุกคนที่ผ่านเข้ามาไม่ว่าจะเป็นลูกค้าประจำหรือว่าขาจรหรือว่าเป็นแฟนคลับของเราเนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องดึงดูดนะ3 วิแรกแล้วเขาต้องอีนี่เป็นไรอะทำอะไร อะไรแบบเนี้ยแล้วทีนี้เราค่อยจับเลยมัดมือชกเขากดตะกร้าหรือยังคะดูทีนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเหมือนพาให้เขาแบบคล้อยตามไปแล้วก็อุ๊ยตายแล้วชำระเงินไปซะแล้วกดดันไหมตอนที่เรารู้ว่าแบบต้องทำแคมเปญ200,000ให้ได้ณตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยกดดันปะไม่ได้มีความรู้สึกที่ว่ากดดันคือพยายามถามตัวเองเหมือนกันว่ากดดันบ้างไหมอะไรเงี้ยที่ต้องทำยอดมันเป็นความรู้สึกที่ว่าอุ๊ยฉันอยากไลฟ์เลยฉันอยากขายเลยตอนเนี้ยเอาเลยดีกว่ามาทุกคนพร้อมไม่พร้อมเพราะว่าตัวเรานี่คือแบบพร้อมมากมันก็เลยแบบพาให้เรารู้สึกว่ายิ่งสนุกอะแล้วคนดูก็พร้อมซัพพอร์ตด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยตอบแทนเราด้วยการที่เหมือนแบบมีคนซัพพอร์ตเราในสิ่งที่เราทำด้วยเพราะว่าเราทำในสิ่งที่เราชอบประมาณนั้นด้วยใช่ค่ะเชอเอมบ้างค่ะเป็นยังไงบ้างต้องถามว่าคำถามคืออะไรนะคะคำถามคือทั้งหมดเลยฟังหนู
มาชาเบล ยั ต่อ งไงกับความรู้สึกแคมเปญที่ผ่านมาที่เราสามารถติด1 ใน 3ได้ ก็ต้องบอกว่ากลับมารอบนี้ต่างจากรอบที่แล้วมากคือปี 2023 เป็นปีที่เพิ่งมีการขายอย่างจริงจัง ค่ะ นะคะหนูว่าปีพี่ฟ้าอาจจะยังไม่เป็นระบบระเบียบมากหรือเปล่า แต่ว่าปีของหนูอาจจะเริ่มมีแคมเปญไปต่างประเทศบ้าง ไปดูงานบ้างไปดูที่จัด MGI บ้าง เราก็จะคุ้นชินอยู่แล้วแต่ว่าจำนวนยอดกับแคมเปญในปีนี้มันเพิ่มขึ้นค่ะมันก็ทำให้มีความรู้สึกว่าเราต้องพัฒนาตัวเอง คือวันนั้นอะไม่ได้กดดัน เพราะคิดว่ายังไงจะทำให้ดีที่สุด แล้วก็มันเป็นช่วงเวลาที่เหมือนเรามี2 ชั่วโมงอะถ้าเรามัวแต่เครียดเราดูเวลาเราอาจจะไม่ได้อะไรเลยหน้าเราก็จะออกว่าเราแบบมู่เราก็เลยลอง explore คาแรคเตอร์ใหม่ๆดูอย่างวันนั้นอะลองเล่นละครก็ทำลองวีนดูไหนเป็นใบวีนดูซิก็ทำลองขายแบบเขาเรียกว่าปฏิสัมพันธ์กับแฟนคลับเช่นมีอวตารเข้ามาดูแล้วอวตารมาแจ้งข่าวเราก็ปฏิสัมพันธ์กับเขากลับไปเสมือนว่าเรารู้จักเป็นเพื่อนเป็นมิตรเป็นสหายกันจริงๆคือเป็น2 ชั่วโมงที่หนูต้องบอกว่าสนุกมากๆนะคะแล้วก็ตอนแรกไม่คิดว่าอุ๊ยจะได้หรือเปล่าเพราะว่าเราเองก็เป็นคนที่ด้อมยังไม่ได้เต็มถือว่าเป็นด้อมขนาดกลางอาจจะสู้2 คนข้างไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งเลยที่หนูมั่นใจมากๆคือหนูเชื่อใจแฟนคลับแล้วหนูมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ได้รู้หรอกว่าเราถนัดหรือเราไม่ถนัดแต่ถ้าเราเต็มที่เขาจะอยากซัพพอร์ตเราแล้วเราก็อยากให้เขาภูมิใจ ถ้าเรามองในมุมมองแบบแฟนนางงามอาจจะมองว่าเชอเอมคือสายแบบ beauty queen อะ ค่ะ แล้วเราต้องมานั่งขายของต้องมานั่งไลฟ์รู้สึกมันกดดันบ้างไหม ความกดดันเดียวที่มีกับการขายของลักษณะเนี้ยคือพูดสรรพคุณได้ไม่หมด แล้วก็จะทำยังไงดีให้เขารู้ว่าสินค้าของเราเนี่ยดีที่สุดภายใน wording ที่เราใช้ได้ ค่ะ ทำไมน้องต้องยิ้มอย่างนี้ตลอด ลืมคำถามห เล รือยัง คะ พี่ถามก่อนถ้า ยัง โอเ ค่ะยัง อ่ะเป็นยังไงคะความรู้สึกไหนลองเล่าประสบ โห การณ์ ของหนูคือวินาทีสุดท้ายเลยค่ะ ค่ะ มีต่อเวลาด้วยนิดหน่อย วันนั้นคนเข้ามาดูเยอะมากๆ เกือบ10,000เลย ดีใจมาก ตอนแรกเข้ามาคน 1,000 คนหนูก็ดีใจมากแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้คือมีปัญหากับช่องทางของตัวเองว่าแบบคนดูน้อยมากเลย แบบ ใช่มันแบบโดนปิดกั้น แต่ว่าพอมาวันนั้นแบบคนดู 1,000 2,000 3,000อุ้ยรีบขายเลย รีบขายเลย ก็จะแบบอู้ ใช่ แต่วันนั้นก็คือสนุกมาก หนูก็ตีลังกาเหมือนพี่ อ้าวเหรอ หนูตีลังกาบนโซฟา ร้องเพลงบ้าง วันนั้นหนูขายของเป็นภาษาอีสานทั้งไลฟ์เลยอะ เป็นคน ชอบ บ้านไหน มาก นี่ เป็นคนทุกตีเลย ตุกตีอะ ทุกตีเลย ตุกตี สองคนนี้มันว่าวได้เหรอ เป็นคนตุกตีนะ ใช่ คะ ตื่นเต้นค่ะ แต่ก็สนุกดีค่ะ คือปกติแล้วเนี่ยคนจะรู้จักเราในแบบดาวติ๊กตอกอินฟลูเอนเซอร์หรือนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้เราต้องมาเป็นแบบแม่ค้าออนไลน์ขายของอย่างเงี้ยเคยกลัวไหมว่าคำว่าอินฟลูเอนเซอร์มันอยู่คำคอเราอะถ้าเราขายไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ย ก่อนหน้านี้หนูก็มีการแบบว่าถูกจ้างให้ไปไลฟ์ขายเหมือนกัน พอมาเป็นบริบทนางงามอะค่ะ มันก็ค่อนข้างเปลี่ยนจากอินฟลูเอนเซอร์นิดหนึ่งเพราะอินฟลูเอนเซอร์มันจะค่อนข้างที่จะฟรีสไตล์ อ่ มากๆ แต่ว่าพอเป็นนางงามบางบริบทมันไม่สามารถทำได้ เราก็ยังคงต้องความเป็นนางงามอยู่ แต่ในขณะเดียวกันคือ เวลาคนที่เขาเข้ามาดูเราขายของอะค่ะ บางทีถ้าเราขายอย่างเดียวอะเขาก็รู้สึกว่ากดดันในการที่จะซื้อ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเสิร์ฟความสนุกให้เขารู้สึกดูแล้วเขาก็อุ๊ยกดอ้าวจ่ายตังค์แล้ว อะไรอย่างเงี้ยเป็นฟีลอย่างนี้มากกว่าค่ะก็กดดันตรงคำว่าอินฟลูเอนเซอร์คำคอความแบบว่าคนตาม7 ล้านเนี่ยค่ะอันนี้กดดันอยู่แต่ก็ คอก็ยิ่งเล็กๆอยู่นะ ใช่คอเล็กๆอยู่กลัวแบบครับคอพูดไม่ได้เลยทีเนี้ยก็เลยโอเคนั้นไม่เป็นไรเราก็ทำให้เต็มที่ จริงๆก็คือไหนๆเราพูดถึงเรื่องของการขายของมาแล้วพอเราเปิดมาแน่นอนว่าเราก็พูดถึงเรื่องขายของเพราะว่าปีนี้เนี่ยแคมเปญของการขายของแน่นอนว่ามันมาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แล้ว หลังจากจบแคมเปญนี้ไปมาอีกแล้วสำหรับแคมเปญ1 ล้านบาทหรือว่า1,800,000 บาท ค่ะ ใช่ไหมพี่อยากเจาะเข้าไปอีกว่าปัญหาหรือว่าอุปสรรคที่หนูคิดว่ามันมีต่อการไลฟ์ต่อการขายของในปีนี้มีอะไรบ้างค่ะ ถ้าสำหรับหนูนะคะคือ 1. ความจำเจ ความน่าเบื่อเนี่ยเราต้องเปลี่ยนบ้าง เพราะว่าถ้าเขาเข้ามาดูแล้วมันเหมือนเดิมทุกวันอะมันไม่ดึงดูดเขารู้สึกว่าไม่มีอะไรเลยกับ 2ที่หนูคิดนะคะคือบางคนเขาไม่ได้เป็นสายตุนของอะค่ะคือเหมือนรอให้หมดแล้วค่อยมาซื้อใหม่ ทีเนี้ยเราจะดึงดูดใจเขายังไงให้เขากลายเป็นคนตุนของเพื่อที่จะซื้อเราซ้ำอันเนี้ยยาก จริงๆของเอมอะค่ะน่าจะเป็นเรื่องของเวลา เพราะเรามีความรู้สึกว่าการที่อยากทำยอดเยอะ โดยที่เราไม่ได้มีผู้ติดตามเยอะเนี่ยเราก็ต้องมีไทม์ไลน์ในการไลฟ์ค่อนข้างนานคือ duration 2 ชั่วโมงขึ้นไป ถูก หรืออะไรแบบนี้ซึ่งในบางช่วงที่เราปั่นงานอะหรือทั้งทีมเราปั่นงานอย่างเงี้ยค่ะแน่นอนว่ามันอาจจะไม่ถึงแต่เราก็ manage ให้สามารถทำได้และผ่านมาทุกแคมเปญจนถึงตอนเนี้ยนะคะหนูก็สามารถทำได้ลุล่วงตลอดในแคมเปญเนี้ยก็ตั้งใจว่าจะทำให้เต็มที่ผ่านไป เพราะตอนนี้เราก็เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายแล้ว
อย่างตัวเบลเองเนี่ยเบลมองว่าอุปสรรคหลักๆเลยนะ ที่เบลเห็นได้ชัดเลยคือหนึ่งคืออินเทอร์เน็ต อันเนี้ยคือสำคัญ จริ มาก ง ๆของแม่ค้าออนไลน์ทุกคน ถูก นะคะ ถ้าวันนี้อินเทอร์เน็ตเราดีเปิดมาปุ๊บ5 นาทีแรกแต่ถ้าสะดุดปุ๊บภาพไม่ชัดปุ๊บกระตุกค้างค่ะ เครียดละ คนดูหาย energy ตอนเนี้ย เน็ต คือแบบ 5 บาท พัน 10 เป็น บาทเหรอ พันเป็นหมื่นเลยแต่พอบอกกระตุกค่ะห่อเหี่ยวเลยทีนี้ เราก็ต้องรีบแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า โดยการหาปุ๊บหามุมมายังคะมายังโฟยังโฟหายแล้วค่ะโอเคโล่งละทีนี้ปุ๊บแสงมืดมากค่ะโอ้ยตายละฟิลเตอร์โอ้โหตอนนี้เยอะเกินเอาออกค่ะอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ก็คือถ้าเราสามารถมีเน็ตที่มันโฟล์นะคะแล้วก็ตัวแสง สินค้าเนี่ยตอนแรกเราอย่าเพิ่งคือเบลรู้สึกว่ามันจะต้องค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนไปเรื่อยๆ บางทีเนี่ยเรารีบขายเกิน คนเข้ามาปุ๊บบางทีก็ยังไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าไหนจะติดตะกร้าไหนจะชวนคนคุยเอาไหนโชว์สินค้าเอาโดนละเมิดอีกเอาทีนี้เพราะยังไม่ได้พูดกดตะกร้ามันก็เลยมันต้องแบบโอเคเราไล่สเต็ปนะทีละนิดทีละนิดทริคของเบลง่ายๆเลยนะคือเช็คสัญญาณเน็ตก่อนเลยปุ๊บสอง ก็มีผลนะ ตั้งรอเลย ตรงนี้แสงสวย พอเริ่มไลฟ์ปุ๊บทุกอย่างมันลงตัว เราเปิดให้ AI นำส่งเลย ชอบคำว่าให้ AI นำส่ง นำส่ง พี่อยากได้ทริคนี้ไปใช้มากคำว่านำส่ง หลับฝันเป็นคำว่านำส่ง ให้ AI นำส่งและให้ AI ตกใจ ฉันเลิฟ TikTok I love TikTok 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 แล้วเขาก็ คือ ชอบ เปิดมาเป็นแบบ อวย นี้ นะ จริง ๆ เหมือนที่คุณนวัดเคยพูด ถูก ว่าจริงๆ TikTok เขาเหมือนมีชีวิต อวยเขาหน่อย เขาอยู่ทุกที่ เป็นเหมือนกัน หรอคะ ถ้าสมมติว่ากระตุกปุ๊บคนลดเลยทันที จริงพี่ฟ้ามีผลมาก อันนี้ก็ควรที่จะเช็ค อันนี้เป็นอีกหนึ่งทริคที่หลาย ๆ คนน่าจะต้องได้กลับไปบ้างแล้วนะคะเราพูดถึงเรื่องเทคนิคโอเคหลายๆคนก็บอก รู้แล้วแหละ 1 2 3 4 5 มีอะไรบ้าง แต่ว่าบางคนบอกว่าทำเทคนิคก็แล้ว ทำทุกอย่างก็แล้ว แต่อยากรู้ว่า คิดว่าสิ่งไหนที่เป็นเสน่ห์ของเราที่สามารถทำให้ตกคนได้ทำให้คนซื้อของเดิมๆของเราได้ทำให้คนเข้ามาอุดหนุนเรา ขอสักคนละ1 ข้อที่เป็นเสน่ห์ของเราจริง ๆ ที่สามารถแชร์ทริคนี้ให้กับเพื่อนๆอีกที่เหลือที่ดูอยู่ ค่ะ เผื่อเป็นประโยชน์ได้บ้างอะไร ค่ะ เงี้ย จริงๆเบลมีหลายข้อมากเลย แล้วก็แอบถามเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอะไรที่ทำให้เราสามารถมีกลุ่มๆที่เป็นแฟนนางงามหรือว่าตกลูกค้าคนใหม่ๆ หรือว่าชาวด้อมของเราที่แบบขยายไปเรื่อยๆเนี่ย energy หรือเปล่า เอ๊ะ ความ entertain หรือเปล่า ความตลกหรือเปล่า สุดท้ายแล้วเนี่ยมันมาจบอยู่ที่คำนี้ก็คือ หนูให้ความสำคัญกับทุกๆคนหนูอ่านทุกคอมเมนต์เท่าที่เราจะอ่านได้ เรารู้สึกเหมือนว่าเรากับเขารู้จักกันสนิทกันจริง ๆ ชื่อเอมล่ะ คล้ายกับเบลค่ะ คือ ค่ะ เอมอะเป็นคนชอบอ่านคอมเมนต์อยู่แล้ว ชอบอ่านชื่อคนที่เข้ามาใหม่เป็นความบันเทิงอย่างหนึ่งเพราะมันจะมีเช่น คนนี้จำได้เลยอ่านครั้งแรกแล้วเขาก็อยู่กับเรามานานเขาจะมีชื่อคุณกล้าดีครับ บอกไม่มีอะไรจะพูดอะไรแบบเนี้ยที่เราชอบอ่านและชอบจำเราก็จะทักทายเขา แต่ว่าส่วนประกอบหลักจริง ๆ ที่หนูว่าเขามาซื้ออะค่ะน่าจะเป็นเพราะความชอบในตัวเราที่มีก่อนเพราะว่าเอมก็ไม่ใช่นางงามหน้าใหม่เนาะแต่ว่าเป็นคนที่ทำงานมายาวนานแล้วก็เป็นงานที่อาจจะแตกต่างจาก2 คนอยู่ตรงนี้บ้าง เพราะว่าเขาเป็นงานสายที่อย่างน้อยก็มีความเอนเตอร์เทนเนาะมีการขายความสามารถอะไรด้านเอนเตอร์เทนแต่ว่างานของเอมอะมันจะมีอีกขาหนึ่งก็คือขาที่เราทำงานสังคมเป็นนักเคลื่อนไหวหรือว่าเป็นนักพูด เพราะฉะนั้นคนจะมีความรู้สึกว่าอยากซัพพอร์ตเพื่อให้เชอเอมอะได้ทำงานที่ทำให้เขาอะรู้สึกมีประโยชน์ต่อไปหรือว่าอยากจะซัพพอร์ตเพื่อให้เชอเอมอะมี energy ไปทำอะไรสักอย่างอันนั้นอะมันมีความรู้สึกของคนที่มาซื้อแล้วมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าในขาที่เราเป็นนางงามหรือต้องมาขายของอะเราก็ทำเต็มที่นะแล้วเราก็เรียนรู้จากมันแต่ในขณะเดียวกันอะเราเอา energy ที่ได้จากตรงเนี้ยค่ะไปเสริมในอีกด้านหนึ่งด้วยมันทำให้เขารู้สึกว่าเอ้ยเรามีจุดแข็งนะแต่จุดอื่นอะเราก็มี เป็นไงบ้างคะเกร เล็ ซ ก จุดเด่นของหนูมองว่าเป็นเรื่องของความเป็นตัวเองค่ะ หนูจะพยายามไม่ทิ้งความเป็นตัวเองของหนู เพราะว่าคนส่วนมากที่เข้ามาแล้วโดนตกจะโดนตกเพราะความเอ็นดูเรา ความที่แบบเราโกะโดยเราไม่ได้ตั้งใจ โดยธรรมชาติ เป็น เป็นสิ่งที่เราเป็นเรานี่แหละจริง ความธรรมชาติที่แบบมันออกมาโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วเราก็เรื่องของความใส่ใจแฟนคลับ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่อยากให้ทุกคนมี
มันคือความใส่ใจที่บางคนเขาเข้ามาดูเราเพราะไม่ได้แบบต้องการอะไรเยอะเลยค่ะ เพียงแค่อยากคุย อยากให้เราเรียกชื่อเขา ค่ะ บางที1ออเดอร์2ออเดอร์สุดท้ายแล้วมันก็คือเขาซื้อเพราะเขารักเรา มันก็คือเงินของเขาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำคือขอบคุณ จริง ใช่ค่ะ ค่ะอันนี้เราพูดถึงเรื่องของการขายของไปเยอะแยะมากมายแหละทริคเทริคโอเคน่าจะได้กันไปพอสมควรพอวกกลับมานิดนึงนะคะ ทีนี้พี่อยากรู้ในมุมมองว่า หนูคิดว่าสิ่งไหนที่ MGI ยังไม่มีและหนูอยากให้มี ถ้าหนูได้เป็น Miss Grand Thailand ในปีนี้ ว้าว ใครพร้อมยกมือตอบได้เลยค่ะ อันนี้พี่ไม่เรียงลำดับ อ่ะที่เบลคิดออกก่อนเลย อืม นะคะเบลรู้สึกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคือคำว่า Miss Grand อะแฟนนางงามจะรู้จัก แต่ถ้าเป็นคนอื่นๆ ที่เขามองเข้ามาเขาก็จะบอกว่าเวทีมิสแกรนเนี่ยอาจจะเป็นเวทีประกวดนางงามจบปุ๊บเทศกาลมันก็หายไป โดยเขาอาจจะยังไม่รู้แก่นของมันว่าจริงๆแล้วเนี่ยองค์กรมิสแกรนของเราอะทำอะไรหลายอย่างมากๆ ไม่ว่าจะเป็น ค่ะ ในเรื่องของการรณรงค์ในเรื่องต่างๆ สิทธิสุภาพสตรีเรื่องความเท่าเทียมทางเพศหรือว่าการเข้าช่วยเหลือสังคมต่างๆนะคะถ้าเบลสามารถทำได้จริงๆเบลอยากเพิ่มในเรื่องของอีเวนต์มาร์เก็ตติ้งมากกว่า คือด้านออนไลน์เนี่ยมิสแกรนเป็นที่รู้จักป๊าคือให้นางงามทุกคนออกมามีบทบาทมากยิ่งขึ้นในเรื่องต่างๆ รวมถึงใช้ตัวนางงามในการขายของเพื่อเอาของเนี่ยไปอยู่ในใจของแฟนคลับทุกคน รวมไปถึงขาจรที่เป็นลูกค้าใหม่ๆที่เข้ามาเห็น แต่ถ้าเรามีการจัดอีเวนต์มาร์เก็ตติ้งมากยิ่งขึ้นเนี่ยในงานเทศกาลสำคัญของประเทศอะไรเงี้ยค่ะเอาตัวสินค้าของ MGI ที่ตอบโจทย์ต่องานนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นของกินหรือว่าครีมสินค้าอะไรก็ได้ที่งานนั้นเขาจัดขึ้นมาอะไรเงี้ยเป็นงานสำคัญเพื่อให้กลุ่มคนที่ไม่ใช่กลุ่มแฟนนางงาม แต่เป็นคนทั่วไปจริงๆ ที่เขามาเดินในงานเนี่ยเขาเห็นแล้วมันถูกซึมซับโดยมีนางงามและมีเราเองอยู่ด้วย เราจัดเป็นแบบอีเวนต์เนี่ยมันก็จะทำให้เข้าถึงกลุ่ม Worldwide คน มาก ที่แบบ ขึ้น ใช่มากขึ้นต่อยอดธุรกิจได้มากขึ้น แล้วก็เกิด new product ใหม่ๆ มากยิ่งขึ้นได้แบบง่ายมากขึ้นด้วยค่ะ ของเอมก็เอมอยากให้มีการ access เข้าไปในองค์กรใหญ่ที่เป็นองค์กรระดับโลกมากขึ้น แล้วก็อาจจะมีการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีถ้าเราคอนเนคกันน่ะมันทำให้คนมองมิสแกรนแล้วไม่เข้าใจว่าจริงๆมิสแกรนทำอะไรกันแน่เพราะเราขาดพาร์ทเนอร์ชิพตรงเนี้ยเอมคิดว่าถ้าเพิ่มมากขึ้นได้ก็จะดี องค์กรที่ทำพวกนี้ก็อย่างเช่นหนูต้องการยูนิเซฟหนูต้องการเครือที่อยู่ใน UN เกือบทั้งหมดหนูคิดว่าตรงเนี้ยมันกระจายได้หลายอย่างสมมุติว่าเรามีเรื่องของ Stop the War and Violence สำหรับ MCI เราไปทำให้ชัด เพื่อให้เขารู้สึกว่าเรามีคุณค่าทางสังคม เราเป็นสถาบันที่ยิ่งใหญ่ มากกว่าเราเป็นสถาบันทางการค้าสถาบันทางบันเทิง คนก็จะหันมาพึ่งเราเป็นที่หนึ่งในใจคนอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยค่ะเป็นจุดที่หนูเชื่อว่าหนูเสริมให้ได้ พร้อมกับการเป็นโฆษกเพราะเราไม่เคยมีมาก่อนเลย ก็คือโฆษกองค์กรที่จะสื่อสารในด้านที่มันยากและเซนซิทีฟแล้วตรงเนี้ยค่ะไม่ว่าหนูจะได้เป็น Miss Grand Thailand หรือไม่หนูอยากที่จะทำมันจริงๆ ก็ขอฝากไว้ค่ะ ก็ถึงหนูคนสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวหนูจะพูดแบบว่าสั้นๆ ได้ใจความเข้าใจง่ายนะคะ เพราะว่าเราเป็นสายอินฟลูเอนเซอร์เราก็หนูก็จะใช้คำง่ายๆ แล้วก็กระชับละกัน เพราะว่าพี่ๆเขาพูดกันไปหมดแล้วแหละ หนูก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ก็เก็บจากคนข้างหน้ามา ก็อย่างหนูนะคะ หนูอะเคยเป็นแฟนมิสแกรนมาก่อน เป็นคนที่ดูการประกวดมาเหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่เป็นภาพจำของทุกคนคือก่อนหน้านี้คือไม่ได้มีการขายของมากขนาดนี้ คนก็จะมีภาพจำว่าใน1ปีมิสแกรนก็จะมีการประกวดทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ ซึ่งไม่อยากให้คนมีภาพจำว่ามิสแกรนประกวดแล้วจบไปแต่ละปีแต่ว่ามันก็ยังมีคนบางกลุ่มที่รู้จักมิสแกรนแค่เฉพาะการประกวดมีจริงๆค่ะก็เลยรู้สึกว่าอยากสร้างภาพจำให้คนรู้สึกว่าชื่อมิสแกรนปุ๊บมีการประกวดมีนางงามคนนี้มีสินค้าอะไรบ้างมีนี่เลยกันแดดใช้ดีมากนู่นนี่นั่นคือแค่อยากให้แบบพูดชื่อมิสแกรนปุ๊บแล้วทุกคนรู้ว่าสินค้ามีอะไรบ้างลิสต์มาเลยเราสามารถตกคนที่เขาไม่ได้ตามมารักเราได้แล้วรักในความเป็นมิสแกรนจริงๆซึ่งถามว่าทุกวันนี้มีไหมมีค่ะแต่ว่าหนูอยากสร้างภาพจำให้มันมีความกว้างมากขึ้น worldwide มากขึ้นไม่ใช่แค่เฉพาะในประเทศไทยแต่อยากให้แบบทั้งคนต่างชาติชาวต่างชาติได้มีภาพจำว่านี่แหละมิสแกรนมีนี่แล้วมันเลิศมากแค่นี้เลยค่ะ ก็3 คน 3 มุมมองนะคะหวังว่าทุกคนน่าจะได้เห็นมุมมองของน้องๆ
จริงๆ3คนนี้ตอบไม่ได้มีใครผิดใครถูกนะคะคือแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนที่รู้สึกว่าอันไหนควรมีอันไหนควรเพิ่มนะคะ ก็หวังว่าทุกคนน่าจะได้เห็นในข้อของ B brain เพิ่มขึ้นไปอีกทีนี้ก็ช่วงท้ายรายการแหละของ EP นี้นะคะก่อนที่เราจะไปเล่นเกมแน่นอนว่านอกเหนือจาก B brain แล้วความเป็น Beauty Queen แล้วการขายของแล้วแต่ว่าบอสเขามองหาความเป็นสตาร์ไม่ใช่แค่ปีนี้หรอกพี่เชื่อว่าทุกๆปีแหละคือความเป็นนางงามอย่างเดียวในยุคสมัยนี้อาจจะยังไม่พอแต่พี่เชื่อว่าทุกคนมีความเป็นสตาร์ในรูปแบบของตัวเองนะคะพี่จะให้คนละประมาณ1 นาทีละกันในการที่จะพรีเซนต์ตัวเองยังไงก็ได้ให้เห็นถึงจุดแข็งให้เห็นถึงความสามารถที่คนอื่นอาจจะไม่รู้หรือหนูอยากจะโชว์อะไรก็ได้อยากจะพูดอะไรก็ได้ให้กล้องจับคนละ1 นาที ความจริงก็คือน่าจะเอาคำตอบข้อเมื่อกี้มาเนอะเพอตอบไปหมดละ พร้อมมาถ้า โอ พ เค ร้อมที่จะตั้งใจ พร้อม ดูอยู่ตรงนี้ใครต้องการ ค่ะ พื้นที่ใครอยากยืนใครอยากอะไรบอกได้นะคะเพราะว่ากล้องจับที่หนูคนเดียวเลย เบลก็ได้ อ้าว ไป หากมีเวลามากดตะกร้าบางเด้อพี่เนอะอย่ามัวไปเหอะชอบคนอื่นค่ะมากดหน้าหนู ต้องกลับมาก่อนไม่รู้อันนี้คือคิดสดนะคะโอเค ทุกคนค่ะใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์เคาะใจก่อนเลยค่ะแม่ขาชาวด้อมรักคางทองใครไม่ทองรักคางทองค่ะตอนนี้ขอก่อนเลยค่ะ5 นาที100 ออเดอร์จัดไปอันเนี้ยก็ประมาณนี้นะ อุ้ยยังเหลืออีก30 วิ ว้าย นะ เร็วที่30 วิเลยเหรอ ไปเร็ว อุ๊ยตายแล้ว ไปเร็ว คือแบบว่าปกติเบลก็จะแบบมีเต้นบ้างมีร้องบ้าง คือชุดด้วยจำกัดด้วยอะนะคะแม่ค่ะ ตอนนี้นะคะ เต้นไหม ตอน พี่ นี้ ปิดให้ อุ้ยตายแล้ว 20 วิ มันก็จะ ค่ะ ฮึกไอเลิฟติ๊กตอกล่ะติ๊กตอกอะติ๊กตอกน้ำพริกปลาซาลิดซาลิดเผ็ดน้อยเผ็ดมากแล้วก็จิ้มจ่ายจบว่าอิสลามทานได้ไม่มีฮาลาลแต่ว่าอิสลามทานได้แล้วก็จิ้มจ่ายจบแล้วก็จิ้มจ่ายจบขอบคุณค่ะ คือพี่จะบอกอย่างนี้ว่าไอการที่เราตอบคำถามกันไปมากมายสุดท้ายเนี่ยเขาจะตัดแค่บางคำตอบของเราเท่านั้นที่เราตอบไปเยอะแยะมากมาย ตัดมาเหลือแค่20 นาที แต่ว่าไอ1 นาทีเนี่ยพี่จะไม่ตัดเลย ได้ค่ะ พี่จะให้เขาใส่ไปเลยให้ครบให้น้องเลพิเซนต์ตัวเองให้เขาเอาไปแชร์เอาไปอะไรกัน แล้วมันเป็นอะไรแล้วมันเป็นอันที่แย่ที่สุดด้วยเมื่อกี้ ฉันชอบ อ้าวก็เขาอาจจะเห็นการจริงจังไปเยอะแล้วไงอย่างน้อยเมื่อกี้อาจจะมอบเสียงหัวเราะหรือรอยยิ้มให้กับคนที่ดูได้ ใครพร้อมอีก2 ท่านที่เหลือยกมือได้เลยค่ะ อยากเห็นพี่เอมอะ อ้าวโอเคหนูขอมาโอเค ถ้าพร้อมเดี๋ยวจะให้จับเวลา หนูเชื่อว่าสตาร์นะคะคือมูลค่าในความเป็นตัวของตัวเอง ซึ่งนั่นก็คือชื่อเชอเอมชยาธนุสรทัศน์ค่ะแม้ว่าหนูผู้ติดตามไม่ได้มากด้อมก็อาจจะไม่ได้เยอะ แต่ถ้าพูดชื่อนี้ออกไปนะวันนั้นเป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์ทางประเทศต้องรู้จักเอมเพราะว่าข่าวดีข่าวเสียรุ่งหรือร่วงหนูก็ผ่านมาหมดแล้วแล้วหนูเชื่อว่าหนูจะพามิสแกรนด์ไทยแลนด์ผ่านไปได้อีกค่ะในมิติใหม่ที่นางงามไม่เคยเป็นส่วนความเป็นสตาร์อีกอย่างที่คนอาจจะยังไม่เห็นนะคะแน่นอนไม่ใช่ร้องเพลงค่ะเพราะว่าเพี้ยนบ้างไม่เพี้ยนบ้างเป็นปัญหาคนฟังแต่ก็พอได้อยู่ Dance goes my heart beating cause you are the reason มันพัฒนาได้แต่สิ่งที่เป็นสตาร์สุดๆและหนูอยากให้ทุกคนเห็นนะคะคือเคมีของหนูในการเล่นหนัง GL ค่ะแม้ว่าหนูจะถูกปิดกั้นด้วยส่วนสูงที่ไม่สามารถแคสละครช่องไหนได้เพราะมีถึง180เซนติเมตรแต่หนูเชื่อว่าถ้ามีโอกาสสักครั้งนะคะขอเป็นพระเอกในใจเธอได้ไหมล่ะ หมดเวลาแล้ว จบสวย ถือว่าใช้เวลาได้คุ้มค่า จริง แล้วน้องคนเล็กหนูจะเล่นอะไรล่ะทีเนี้ยพี่เล่นใหญ่ คนสุดท้าย เป็นนางเอกของพี่ไหมล่ะ พร้อม1 นาที ถ้าคุณพร้อม กดเวลาค่ะ ก็เกรซมิสแกรนด์สระบุรีนะคะหลายๆคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันแล้วแต่ว่าอย่าเพิ่งเบื่อหนูนะคะ บอกเลยว่าหนูเป็นได้ทุกอย่างค่ะเพราะว่าติดท็อป 10 Twitter มา 4 ปีซ้อนแล้วค่ะมาดูว่าปีนี้เนี่ยจะติดเทรนด์เป็นอะไรเกสมิสแกรนด์ไทยแลนด์หรือเปล่ารอดูหนูเป็นได้หมดนะคะ ไม่ว่าจะแสดงหนังร้องเพลงป้าเมียมาเลยแล้วก็ยังยืนยันคำเดิมนะคะว่าร้องเพลงเพราะไม่เพราะอันนี้แล้วแต่วันแล้วแต่อารมณ์ก็เป็นปัญหาของผู้ฟังนะคะ อันนี้ต้องไปจูนหูเอาเองนะคะ สุดท้ายแล้วก็ฝากด้วยนะคะผลงานต่างๆนะคะ มีให้เห็นมามากมายแล้วไม่ว่าจะเป็นนางเอก MV การแสดงละครแสดงซีรีส์หรือร้องเพลงอะไรต่างๆ ก็สามารถมาดูในไลฟ์หนูได้ขายของได้ด้วยนะคะแม่ๆค่ะเหลืออีก22 วิหนูให้หนูพูดอะไร20 วิก็ ไป เต้นได้นะคะแม่ๆเต้นได้เต้นอย่างนี้เต้นอย่างนี้เต้นได้ค่ะแม่ความสามารถหนูก็เยอะหนูพูดไปเรื่อยเป็นบ่อยนะคะพูดไม่รู้เรื่องพูดบ่อยพูดไปเริ่มพูดไปแล้ว ใกล้แล้วลูก ใกล้แล้ว5 4 3 2 1กดตะกร้าให้หนูกันด้วยนะคะ เอาเวลาค่ะ
ๆก็ทุกคนใช้1นาทีได้คุ้มค่าอยู่แล้วนะคะเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเรื่องของความสามารถพิเศษในเรื่องของการพูดหรือว่าการร้องเล่นเต้นรำเนี่ยสามารถที่จะเอานำไปพัฒนาได้ทุกๆคนอยู่แล้วแล้วก็วันนี้น้องๆเก่งมากที่สามารถอยู่ในท็อป 3 ได้และก็หวังว่าน้องๆท่านที่เหลือๆที่ได้ดูอยู่นะถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในแคมเปญนี้ไม่เป็นไรยังมีอีกหลายแคมเปญให้น้องๆได้ฮึดได้สู้กันแสงมันจะมาเมื่อไหร่ไม่รู้แต่ว่าเตรียมตัวเองให้พร้อมอยู่เสมอสุดท้ายนี้เรามีเกมให้เล่นก่อนที่จะร่ำรากันไปนะคะสำหรับน้องๆทั้ง3คนนะคะอย่างที่เรารู้แหละผลิตภัณฑ์มีมากมายก่ายกองนะคะสำหรับสินค้าใน MGI หรือว่า MGT ของเรานะแต่จะให้น้องๆเนี่ยเลือกสิ่งที่ชอบที่สุดนะคะให้เหลือแค่อย่างเดียวเขาเรียกว่าเป็นเหมือนแบบว่า favorite ของที่น้องๆชอบนั่นแหละนะคะเราจะเริ่มที่ท่านไหนก่อนดีใครอยากจะเป็น ได้หนู กดชมเพลก่อนนะคะ มันจะเรียงตามแบบ ข้อ นี้ตล ดี อด ของ ไป การนั่งใกล้พิธีกรก็คือคุณจะเป็นคนแรกเสมอ ได้ นะคะ ค่ะ อ่ะเริ่มที่น้ำพริกปลาสลิดนางงามหรือวิตามินซีมิดแกรนค่ะ วิตามินซีมิสแกรนค่ะ วิตามินซีมิดแกรนหรือชาเขียวชาร์ลอตค่ะ วิตามินซีมิสแกรนค่ะ วิตามินซีมิสแกรนหรือน้ำพริกหนังไก่กรอบค่ะ วิตามินซีมิสแกรนค่ะ วิตามินซีมิสแกรนหรือน้ำปลาร้าอิงฟ้าคะ น้ำปลาร้าอิงฟ้าค่ะ น้ำปลาร้าอิงฟ้าหรือเน็กเซรั่มคะ น้ำปลาร้าอิงฟ้าค่ะ น้ำปลาร้าอิงฟ้าหรือฟินเวอร์คะ ฟินเวอร์ค่ะ ฟินเวอร์หรือบะหมี่มหาชนค่ะ บะหมี่มหาชนค่ะ บะหมี่มหาชนหรือกาแฟบอสนวัตคะ บะหมี่มหาชนค่ะ บะหมี่มหาชนหรือคอลลาเจนอิงฟ้าคะ คอลลาเจนอิงฟ้าค่ะ ตบปึ้งค่ะ อ่า โอ้ยตายละ ทำไงดีอะ มันยากอยู่ เขาเรียกเป็น นะ คนหลายใจปะเนี่ย เราชอบหลายอันอยู่นะ เป็นการถามเร็วตอบเร็วนะคะ มาที่คนต่อไปนะคะน้องเชอเอมถ้าพร้อมแล้ว น้ำพริกปลาสลิดหรือวิตามินซีมิสแกรนคะ วิตซีค่ะ วิตซีมิสแกรนหรือชาเขียวชาร์ลอตคะ ชาเขียวค่ะ ชาเขียวหรือน้ำพริกหนังไก่กรอบค่ะ ชาเขียวค่ะ ชาเขียวหรือน้ำปลาร้าคะ น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าหรือเน็กเซรั่มคะ น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าหรือฟินเวอร์คะ ฟินเวอร์ค่ะ ฟินเวอร์หรือบะหมี่มหาชนคะ ฟินเวอร์ค่ะ ฟินเวอร์หรือกาแฟบอสนวัตคะ กาแฟบอสค่ะ กาแฟบอสนวัตหรือคอลลาเจนอิงฟ้าคะ กาแฟบอสนวัตค่ะ ตบมือค่ะ จะไม่มีเวลาที่จะโน้ต ไปตบไป หมดเล ที่ ยอะ คอลลาเจนอิงฟ้าและกาแฟบอสนวัตมาดูที่คนสุดท้าย จะปิดที่ตัวไหนนะคะ ค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว น้ำพริกปลาสลิดนางงามหรือวิตามินซีมิดแกรนคะ วิตามินซีมิสแกรนค่ะ วิตามินซีหรือชาเขียวชาร์ลอตคะ วิตามินซีมิสแกรนค่ะ วิตามินซีมิสแกรนหรือน้ำพริกหนังไก่กรอบคะ น้ำพริกหนังไก่ค่ะ น้ำพริกหนังไก่กรอบหรือน้ำปลาร้าอิงฟ้าคะ น้ำปลาร้าอิงฟ้า น้ำปลาร้าอิงฟ้าหรือเน็กเซรั่มคะ น้ำปลาร้าอิงฟ้าค่ะ น้ำปลาร้าอิงฟ้าหรือฟินเวอร์คะ น้ำปลาร้าอิงฟ้าค่ะ น้ำปลาร้าอิงฟ้าหรือบะหมี่มหาชนคะ น้ำปลาร้าอิงฟ้าค่ะ น้ำปลาร้าอิงฟ้าหรือกาแฟบอสนวัตคะ น้ำปลาร้าอิงฟ้าค่ะ น้ำปลาร้าอิงฟ้าหรือคอลลาเจนอิงฟ้าคะ น้ำปลาร้าอิงฟ้าค่ะ เราจะได้ว่าตกเลยเนาะ ดูแล้วว่าชอบปลาร้า สุดท้ายนี้ก็เดี๋ยวเราจะปิดรายการกันยังไง ก็ฝากให้ทุกคนได้ดูด้วยอาจจะมี EP 2 หรือว่า EP ต่อๆไปนะคะสำหรับการ Live Talk Special Talk ต่างๆนะคะซึ่งอย่างที่เรารู้ว่าน้อง 3 คนนี้ไม่ว่าจะเป็นน้องเกรซน้องเชอเอมหรือว่าน้องกฎชเบลนะคะฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยเพราะว่าใกล้จะเข้ากองใหญ่แล้ว ก็ฝากทุกคนช่วยแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยหวังว่าวันนี้น่าจะได้เห็นมุมมองแล้วก็น้องๆเองก็ได้รีแลกซ์หรือว่าได้ผ่อนคลายอะไรไปบ้างเกี่ยวกับเรื่องของแคมเปญต่างๆ ที่ผ่านมานะคะสำหรับวันนี้พี่ฟ้าและน้องๆต้องขอล่ำลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่ฟ้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ